ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะครับให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางด้านเดวิดมูเออร์ถามถึงไบเดนเกี่ยวกับอาวุธที่ผลิตโดยสหรัฐให้ถูกใช้ไปแล้วในรัสเซียหรือไม่นับตั้งแต่ไบเดนอนุญาตให้ใช้อาวุธดังกล่าวโจไบเดนนั้นก็ตอบนะครับบอกว่ายูเครนสามารถยิงอาวุธเหล่านั้นได้เฉพาะในพื้นที่ใกล้กับชายแดนเท่านั้นสหรัฐไม่ได้อนุญาตให้มีการโจมตีในรัศมี200 ไมล์ในรัสเซียและสหรัฐไม่ได้อนุญาตให้มีการโจมตีเข้าไปในกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียและทำเนียบเครมลินอีกด้วยในขณะที่มีความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะครับให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางด้านเดวิดมูเออร์ผู้ประกาศข่าวของช่อง ABC ที่สุสานอเมริกันนอร์มังดีเนื่องในโอกาสครบรอบ80 ปีวันดีเดย์โดยเมื่อทางด้านเดวิดมูเออร์นั้นเนี่ยครับถามถึงไบเดนเกี่ยวกับอาวุธที่ผลิตโดยสหรัฐให้ถูกใช้ไปแล้วในรัสเซียหรือไม่นับตั้งแต่ไบเดนอนุญาตให้ใช้อาวุธดังกล่าวแต่จำกัดการใช้เฉพาะพื้นที่ใกล้กับภูมิภาคคาร์คิฟที่รัสเซียยึดครองโจไบเดนนั้นก็ตอบนะครับบอกว่ายูเครนสามารถยิงอาวุธเหล่านั้นได้เฉพาะในพื้นที่ใกล้กับชายแดนเท่านั้นหรือเมื่อรัสเซียนำอาวุธมาใช้ในอีกด้านหนึ่งของชายแดนเพื่อโจมตีเป้าหมายเฉพาะในยูเครนอย่างไรก็ตามสหรัฐไม่ได้อนุญาตให้มีการโจมตีในรัศมี200 ไมล์ในรัสเซียและสหรัฐไม่ได้อนุญาตให้มีการโจมตีเข้าไปในกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียและทำเนียบเครมลินอีกด้วยนอกจากนี้โจไบเดนยังถูกถามถึงข้อความของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียที่บอกว่าการจัดหาอาวุธที่มีความแม่นยำสูงให้ยูเครนเพื่อโจมตีดินแดนรัสเซียถือเป็นการเข้าร่วมโดยตรงในสงครามครั้งนี้เรื่องนี้เกี่ยวกับไบเดนหรือไม่ซึ่งไบเดนก็ได้บอกว่าตนรู้จักปูตินมากกว่า40 ปีเขาไม่ใช่ผู้ชายที่ดีนักเขาเป็นเผด็จการและเขากำลังดิ้นรนเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะรวมประเทศของเขาไว้ด้วยกันได้ในขณะที่การโจมตียังดำเนินต่อไปขณะเดียวกันหลังจากที่คำให้สัมภาษณ์ของโจไบเดนถูกเผยแพร่ออกไปทางด้านมิคาอิล กาลูซินรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียได้ออกมากล่าวกับผู้สื่อข่าวนอกรอบการประชุมเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กของรัสเซียว่าคำพูดของโจไบเดนเป็นการดูถูกเหยียดหยามมากจนตนสงสัยว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงเช่นนี้สามารถแถลงเช่นนี้ได้อย่างไรกาลูซินระบุว่าคำพูดของโจไบเดนถือเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนอีกประการหนึ่งถึงความเท็จของบทความของสหรัฐเกี่ยวกับการตัดสินใจที่เป็นอิสระของยูเครนในส่วนของการต่อต้านรัสเซียและเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับนโยบายของทางการยูเครนตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่าสหรัฐเป็นผู้กำหนดเป้าหมายและให้คำแนะนำรวมถึงร่างขอบเขตปฏิบัติการทางทหารที่เป็นไปได้สำหรับระบบการปกครองของยูเครนทั้งหมดนี้ถือเป็นการยืนยันว่าระบบการปกครองของยูเครนนั้นไม่เป็นอิสระและอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของอเมริกันโดยสิ้นเชิงทั้งนี้ตนคิดว่าความพยายามใดๆก็ตามที่จะละเมิดดินแดนของรัสเซียโดยไม่คำนึงถึงที่ตั้งทางภูมิศาสตร์จะต้องได้รับการตอบโต้อย่างคุ้มค่าและผู้พยายามที่จะโจมตีรัสเซียด้วยวิธีนี้จะต้องเสียใจอย่างที่สุดนับตั้งแต่รัสเซียนั้นปฏิบัติการทางทหารในยูเครนนั้นก็ได้เริ่มต้นความขัดแย้งของภูมิภาคนี้กินเวลานานกว่า2 ปีครึ่งโจไบเดนนั้นลงนามในการช่วยเหลือทางทหารและมนุษยธรรมสำหรับยูเครนรวมถึงปัจจุบันอยู่ที่มูลค่า 1.75 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับยังอยู่ที่ความเคลื่อนไหวระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียนะคะเนื่องจากว่าอัยการของรัสเซียนั้นได้มีการเปิดเผยนะคะว่ามีการจับกลุ่มพลเมืองสหรัฐที่ชื่อว่ายูริมาเลฟคนนี้เนี่ยถูกควบคุมตัวตั้งแต่ก่อนการพิจารณาคดีตั้งแต่ช่วงธันวาคมปีที่แล้วเนื่องจากว่าพฤติการของเขาเนี่ยมีการโพสต์รูปภาพและก็ข้อความบนสื่อออนไลน์ถึง2โพสต์เนื้อหาดูหมิ่นเรื่องของริบบิ้นเซนต์จอร์จในเดือนมิถุนายนปี65แล้วก็เดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมาคือ2โพสต์ที่เขามีการโพสต์เนี่ยอย่างโพสต์แรกก็เป็นรูปภาพริบบิ้นสีส้มแล้วก็สีดำพร้อมกับมีคำบรรยายที่ไม่เหมาะสมโพสต์ที่2นะคะเป็นภาพศพพร้อมกับคำแนะนำในการติดริบบิ้นเซนต์จอร์จที่ถูกต้องขณะที่อัยการเนี่ยตั้งข้อกล่าวหาของยูริมาเลฟว่าพยายามที่จะฟื้นฟูระบอบนาซีเนื่องจากว่าริบบิ้นที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงชัยชนะของสหภาพโซเวียตในสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็มีการกล่าวหาด้วยว่าตัวของยูริมาเลฟนั้นแสดงความไม่เคารพต่อสังคมในช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ของทางทหารอย่างชัดเจนที่สุดแล้วนะคะตัวเขารับสารภาพก็ทำให้ถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา3 ปีครึ่งแล้วก็สั่งห้ามใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นเวลา1 ปีครึ่งด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกฝั่งหนึ่งนั้นก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางนะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่ากลุ่มฮูตีในเยเมนนั้นได้มีการยิงโจมตีเมืองท่าไอลัสของอิสราเอลทำให้เสียงไซเรนนั้นเตือนภัยทางอากาศดังขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้รับความเสียหายหรือมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บขณะที่มีข้อมูลใหม่ที่เพิ่งเปิดเผยกันออกมาว่าอาวุธที่ฮูตีนำมาใช้เป็นขีปนาวุธชนิดใหม่ที่ชื่อว่าปาเลสไตน์นะครับโดยฮูตีนั้นมีการเผยแพร่คลิปแสดงนาทีขีปนาวุธปาเลสไตน์ที่มีหัวรบลวดลายเคฟิยะหรือว่าผ้าพันคอลายตารางหมากรุกของชาวปาเลสไตน์กำลังทะยานขึ้นจากฐานยิงเคลื่อนที่ก่อนพุ่งไปในอากาศอย่างรวดเร็วพร้อมกับควันสีขาวพวยพุ่งออกจากเครื่องยนต์ซึ่งควันสีขาวมันมักมากับขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็ง
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งสามารถติดตั้งและยิงได้เร็วกว่าขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวซึ่งนั่นเป็นจุดอ่อนของกลุ่มฮูตีเนื่องจากฐานยิงมิสไซล์ของฮูตีนั้นตกเป็นเป้าถล่มของสหรัฐและกองกำลังพันธมิตรซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดหลายเดือนที่กลุ่มฮูตีนั้นเนี่ยครับได้มีการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงมีครั้งหนึ่งที่ฮูตีนั้นถูกโจมตีตั้งแต่ยังไม่ทันได้ยิงขีปนาวุธนะครับโดยฮูตีนั้นบอกว่าปาเลสไตน์เป็นขีปนาวุธทำขึ้นมาเองแต่ไม่เคยมีข้อมูลมาก่อนว่ากลุ่มฮูตีนั้นเนี่ยครับมีศักยภาพในการผลิตขีปนาวุธที่ซับซ้อนและระบบนำวิถีที่รับรู้กันก็คือว่าเขี้ยวเล็บของฮูตีนั้นมาจากอิหร่านตั้งแต่ช่วงทำสงครามกลางเมืองในเยเมนอิหร่านยืนกรานไม่ได้ติดอาวุธให้กับฮูตีแต่เรือที่สหรัฐและพันธมิตรเคยสกัดยึดได้ขณะมุ่งหน้าไปเยเมนพบทั้งอาวุธเชื้อเพลิงจรวดและส่วนประกอบอาวุธจากอิหร่านและเป็นที่น่าสังเกตว่าการออกแบบขีปนาวุธปาเลสไตน์นั้นคล้ายๆกับขีปนาวุธฟัตตาหรือว่าผู้พิชิตในภาษาฟาร์ซีที่พัฒนาโดยกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่านหรือว่า IRGC อิหร่านเองนั้นก็เปิดเผยชมขีปนาวุธฟัตตาเมื่อปีที่แล้วโดยบอกว่ามันสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง15 มัคหรือเป็นความเร็วเหนือเสียง15 เท่ามีพิสัยทำการเนี่ยครับ 1,400 กิโลเมตรซึ่งสั้นกว่าระยะจากเมืองไอรัสกับพื้นที่ที่ฮูตีควบคุมในเยเมนเล็กน้อยแต่สามารถตั้งค่าขีปนาวุธใหม่เพื่อเพิ่มพิสัยการยิงได้ก่อนหน้านี้ในเดือนมีนาคมผู้สื่อข่าวนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่าฮูตีนั้นมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงในครอบครองด้านฟาเบียนอินผู้เชี่ยวชาญอาวุธและนักวิจัยจากสถาบันยุทธศาสตร์ศึกษาระหว่างประเทศก็บอกว่าแม้บอกไม่ได้แบบฟันธงว่าปาเลสไตน์นั้นเป็นขีปนาวุธรุ่นใดแต่บอกได้อย่างมีความเป็นไปได้สูงว่านี่คือขีปนาวุธขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงแข็งนำวิถีแม่นยำที่อิหร่านจัดหาให้ส่วนอาวุธไฮเปอร์โซนิกอาจเป็นความท้าทายอย่างสำคัญต่อระบบป้องกันขีปนาวุธและความเร็วและความสามารถทางเชิงกลยุทธ์ที่ขีปนาวุธนำวิถีมีเส้นโคจรที่ระบบป้องกันอย่างแพทริออตของสหรัฐคาดการและวิถีสกัดได้แต่หากเป็นขีปนาวุธที่เคลื่อนที่ไม่ปกติและเปลี่ยนทิศทางได้อย่างขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกการสกัดกั้นจะยากกว่ากระนั้นก็ยังไม่ชัดเจนว่าขีปนาวุธปาเลสไตน์ของฮูตีนั้นมีศักยภาพระดับใดกันแน่เป็นขีปนาวุธระดับไฮเปอร์โซนิกใช่หรือไม่ใช่อย่างไรครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าสหรัฐส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกล B-1B เข้าไปยังคาบสมุทรเกาหลีนะครับเพื่อทำภารกิจซ้อมยิงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงร่วมกับกองทัพเกาหลีใต้เป็นครั้งแรกในรอบ7 ปีปฏิบัติการซ้อมรบซึ่งถูกมองว่าเป็นความพยายามข่มขวัญเกาหลีเหนือเกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศความตึงเครียดจากการที่เกาหลีเหนือนั้นส่งบอลลูนขยะนับร้อยลูกข้ามฝั่งมายังเกาหลีใต้อีกกระทั่งมีการยั่วยุอื่นๆนะครับซึ่งบอกว่าการฝึกซ้อมครั้งนี้มีฝูงบินขับไล่ที่ทันสมัยของสหรัฐและเกาหลีใต้เข้าร่วมภารกิจด้วยรวมถึงเครื่องบิน B-1B ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดลำที่2ที่สหรัฐนั้นส่งเข้ามาทำภารกิจชั่วคราวที่คาบสมุทรเกาหลีในปีนี้ด้านกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้แถลงนะครับว่าปฏิบัติการฝึกร่วมนี้สะท้อนให้เห็นถึงเจตนารมณ์อันมุ่งมั่นของสหรัฐที่รับรองความมั่นคงให้กับเกาหลีใต้และยกระดับจุดยืนในการป้องกันร่วมกันระหว่าง2ชาติพันธมิตรเครื่องบิน B-1B นั้นเนี่ยได้ทำการทิ้งวัตถุระเบิดเพื่อใช้โจมตีร่วมเนี่ยครับในระหว่างฝูงเครื่องบินขับไล่ของเกาหลีใต้บินคุ้มกันและถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2017 ที่เครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐนั้นเข้าร่วมในการฝึกลักษณะนี้ทางกระทรวงระบุด้วยว่าฝูงบินขับไล่ของเกาหลีใต้นั้นยังได้ฝึกปฏิบัติการยิงด้วยกระสุนจริงเพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการลงโทษเกาหลีเหนือหากมีการยั่วยุนะครับซึ่งในการซ้อมรบครั้งนี้ยังมีการใช้ระเบิดที่เรียกว่าบังเกอร์บัสเตอร์บอมด้วยนะครับหรือระเบิดที่มีอานุภาพเจาะทะลวงลึกเข้าไปใต้ผิวดินซึ่งเป็นสิ่งที่เกาหลีเหนือนั้นหวาดระแวงมากเป็นพิเศษและอาจเป็นภัยคุกคามต่อผู้นำประเทศรวมถึงเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินและโครงสร้างต่างๆของกองทัพสำหรับเครื่องบิน B-1B นั้นมีศักยภาพในการบรรทุกอาวุธแบบดั้งเดิมได้ปริมาณมากซึ่งที่ผ่านมานั้นเกาหลีเหนือมักจะอ้างถึงการส่งเครื่องบินชนิดนี้เข้ามายังคาบสมุทรเกาหลีว่าเป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงนโยบายก้าวร้าวของสหรัฐอเมริกาในช่วง1 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเกาหลีเหนือก็มีการส่งบอลลูนหลายร้อยลูกที่มีทั้งมูลสัตว์ก้นบุหรี่เศษผ้าและแบตเตอรี่ข้ามไปยังฝั่งของเกาหลีใต้โดยอ้างว่าเป็นการแก้แค้นที่เกาหลีใต้นั้นปล่อยให้นักเคลื่อนไหวส่งบอลลูนเข้าไปโปรยใบปลิวโจมตีระบอบคิมจองอึนในฝั่งของเกาหลีเหนือในขณะที่รัฐบาลเกาหลีใต้ขู่จะใช้มาตรการตอบโต้ที่ทำให้เกาหลีเหนือนั้นสุดจะทานทนและยังประกาศระงับข้อตกลงทางทหารปี 2018 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความตึงเครียดบริเวณชายแดนของทั้ง2 ประเทศครับ